สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช anel KK อีกแล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาทำ Color Squishy Tag นะคะคลิปที่แล้วเราทำต่อไว้ถึงสีขาวนะคะแล้วก็จะมาต่อเพราะว่ามันยาวเกินไปเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยก็ต่อนะคะก็จะเป็นสีฟ้านั่นเองสีฟ้าเนี่ยเป็นสีที่สกูชี่ของเราไม่ค่อยมีนะคะก็อันแรกก็จะเป็นโดนัทเบรโดอันนี้ไม่ใช่ของแท้นะของแท้มันมีแพ็กเกจด้วยอันนี้ก็ซาลูนดิต่อไปนะคะก็จะเป็นแพนด้าบันนะซาโลมาแล้วก็จะเป็นทาโกยากิแล้วก็จะเป็นนี่เลยสีต่อไปนะคะจะเป็นสีม่วงนั่นเองสีม่วงนะคะก็จะมีนี่เป็นเค้กโรลสีม่วงมีน้อยมากบอกเลยมีแค่2 อันนะคะเดี๋ยวเราไปดูสีต่อไปกันสีต่อไปนะคะก็จะเป็นสีส้มนั่นเองจะส้มตรงนี้นะแล้วก็จะเป็นเค้กโรลสีส้มก็จะเป็นมาการองคิตตี้ก็จะเป็นนี่เลยรองเท้าคาบีมินินะคะมินิก็จะเป็นอันนี้สโลมากเดี๋ยวเราไปดูสีสุดท้ายกันค่ะสีสุดท้ายนะคะก็จะเป็นสีขนมปังนั่นเองนะคะก็เราชอบทุกสีเลยค่ะก็เดี๋ยวอาจจะทำวิดีโอแยกต่างหากแบบสีอะไรอย่างนี้นะคะอะไรก็จะเป็นอันนี้บันมินิบันไม่ใช่จัมโบ้บันสโลไม่สโลนิ่มๆจะเหมือนขนมปังแบบน่ากินมากนะคะอันนี้เนี่ยกินเหมือนสุดๆขนมปังมากนะคะก็จะเป็นเกล็ดๆอย่างนี้แต่สโลมากมีความสุขที่ได้อัดคลิปสโลมากนะคะแล้วก็จะเป็นหมีนี่แล้วก็จะเป็นคาบิแล้วก็จะเป็นเมลอนบันแล้วก็จะเป็นครัวซองนะคะมีแมกเนตด้วยนี่นะแต่ติดได้นิดหน่อยอะไรวะเขาอ่านว่าไงนิดหน่อยปะเราพูดหน่อยนิดช่างมันเถอะอันนี้บีบฟินมากสโลมากนะคะแบบกลิ่นก็น่ากินมากอะกลิ่นชวนน่ากินมากใครหิวนี่เอาเข้าปากกันเลยนะกินไม่ได้นะคะต่อไปนะคะก็จะเป็น Hello Kitty โดนัทอันนี้มันมีแท็กนะแต่แท็กมันหลุดมันจะเป็น Hello Kitty 2009นะแล้วก็จะเป็นเสือแข็งๆก็จะเป็นปังแมนนะอันนี้เก่ากึกแล้วก็จะเป็นครัวซองมินิ หมาเห่า
ก็จะเป็นไอติมนะสีจะเป็นอันนี้จะเหมือนขนมปังแล้วก็จะเป็นลาคุงะไส้ไหลค่ะก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับ Color Squishy Tag นะคะก็คลิปนี้นะคะก็เราก็ขอท้าเพื่อนเรา1คนนะคะก็คือ channelpoyja.com นั่นเองนะคะก็โปรดให้พลอยดูคลิปนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเราท้านะคะท้าคนเดียวเพราะว่าคนอื่นเราไม่รู้จักเลยนะคะก็รู้จักคนเดียวที่ทำใน YouTube อะไรประมาณนี้นะคะก็คลิปนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายท้า1คนนะคะท้าpoyja.com หรือว่าเพื่อนเราพลอยนั่นเองนะคะแล้วก็ท้าทุกคนที่ดูคลิปนี้เลยนะคะคลิปนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะบ๊ายบายเคลาไปก่อน